ข้าวขามีได้ห่วงบางเทื่อก็นอนป่า2-3 วันก้อยปิกก็มียกอะเป็นเฮานี่หลงอยู่ในป่านี่ซ่อนไหนก่อนแล้วเอาเบอร์ฉันจากไหนมาก่อนฮะแจ้งทำความสะอาดห้องดีไหนก่อนฉันเริ่มจมแล้วเหยียบก็เสียวละฉันเริ่มจมละเสียงคำถามอยู่ในหัวดังกล้องละคอนเทนต์ดีก็หาแล้วเราต้องลงเดินต้องแถวไม่ข้ามต้องแถวบอกว่าทำไมถึงตก